สวัสดีครับผมจากร้าน118นะครับ อันนี้จะมาแนะนำ Center Stand สำหรับติดรุ่นนี้ครับ BM G310 GS นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก่อนอื่นนะครับ เมื่อคุณซื้อจากเราไปแล้วนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือแพ็คเรียบร้อยอันนี้ครับ รวมน็อตทั้งหมด Center Stand 1 ชิ้นน้ำหนักไม่มากครับเมื่อแกะมาแล้วนะครับ แกะห่อมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับคือตามในภาพนี้ปึ๊บ Center Stand 1 ชิ้นนะครับน็อต2 ตัวแหวน4 ตัวนะครับแล้วก็สปริง2 ตัวบูทสำหรับ1 ข้างแล้วน็อตกันคลายอันนี้คือเซ็ตพร้อมติดตั้งนะครับส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่จำเป็นในการใช้งานในการติดตั้งนะครับเบอร์17แหวนหรือปากตายนะครับ2 ตัวเบอร์15อันนี้เผื่อไว้2 อันนี้คือสแปร์เผื่อไว้เป็น6 เหลี่ยมอันไหนก็ได้อาจจะต้องจำเป็นใช้ในการง้างสปริงประมาณเบอร์นี้หรือว่าจะเป็นไขควงยาวนะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ในการติดตั้งและชิ้นงานทั้งหมดที่จะได้รับนะครับโอเคนะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปที่การติดตั้งกับรถนะครับขอบคุณครับเชิญครับเป็นวิธีการติดตั้งนะครับอันนี้ในกรณีที่ไม่มี Center Stand หรืออุปกรณ์ช่วยในการยกรถนะครับก็ให้ตั้งขาตั้งเดี่ยวตามปกตินะสแตนเราแกะมาแล้วนะครับมีอุปกรณ์ตามที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ประแจ2 ตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีอันนี้อันหนึ่งไว้สำหรับง้างสปริงถ้าใครไม่มีก็ใช้6 เหลี่ยมได้นะครับหรืออะไรยาวๆนะจะได้ผ่อนแรงครับเดี๋ยวมาวิธีติดตั้งกันเดี๋ยวผมนอนแบบซ่อมรถเลยตามมาครับหมดไปเลยตัวสั้นนะตัวสั้นนะครับลองด้วยแหวนลองด้วยแหวนปุ๊บกดแบบชาเล็กน้อยนะครับใน BM เขาทำช่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ใส่ใส่ร้อยจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับอันนี้โทษทีครับอันนี้จะเป็นตัวยาวฝั่งเกียร์นะครับฝั่งเกียร์เป็นตัวยาวร้อยเข้าไปเลยปึ๊บอยู่แล้วนะครับปล่อยมือได้ส่วนฝั่งข้างเบรกนะครับเราต้องใช้บูทตัวนี้ก่อนนะฮะบูทที่ให้มานะครับใส่บูทเข้าไปใส่บูทเข้าไปแล้วก็ร้อยด้วยน็อตรองด้วยแหวนครับปึ๊บเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วครับง่ายมากแหวนที่ให้มาด้วยอาจจะด้วยพื้นที่นะครับเลยรู้สึกว่ามันสำหรับผู้ชายมือใหญ่ๆก็คงจะลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ยากเกินความสามารถใส่แหวนเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัวเมียกันคลายนะครับมือผมใหญ่ก็เลยยากนิดหน่อยอันนี้ครับพอร้อยแล้วเราก็ใช้แจ2 ตัวประกบกันนะครับแล้วก็ขันช่วยกันเลยโยกทีซ้ายทีขวาทีก็ได้นะครับปึ๊บครับอันนี้ต่อเนื่องนะครับสปริงที่ให้มาจำนวน2 ตัวเพราะของ BM G310 ใช้สปริง2 ตัวนะครับอันนี้เราเรียบร้อยแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาขัน
ผมแนะนำว่าไม่ควรจะแน่นจนเกินไปนะครับ อย่างแรกคือเพื่อให้ตัวได้เวลาดีดขึ้นหรือลงเนี่ยสปริงจะดึงขึ้นได้ง่ายไม่ฝืดโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเกี่ยวสปริงปึ๊บเนี่ยครับเกี่ยวสปริงไว้2 คานไว้เลยนะครับ2 ตัว ตอนนี้หลังจากคล้องสปริงที่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดันขาอันนี้ให้ตัวได้แล้วก็ดันขึ้นไปเพื่อจะให้เกี่ยวสปริงได้นะครับทำมาผมใช้เครื่องทุ่นแรงคืออันนี้ครับไขควงยาวใครไม่มีอาจจะใช้เป็นเหล็กแท่งยาวๆหรืออะไรก็ได้หรือจะเป็น6 เหลี่ยมก็ได้ครับ6 เหลี่ยมก็คือวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ6 เหลี่ยมง้างอย่างนี้ก็ได้นะครับง้างสปริงก็ได้หรือแบบไหนก็ได้แล้วแต่คุณถนัดแต่ว่าวิธีผมอาจจะง่ายหน่อยนะครับเกี่ยวเข้าไปใส่ตัวนายก่อนนะครับง้างเลยเดี๋ยวนะครับต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงปึ๊บ1 ตัวนะครับตัวที่2ใครนักกล้ามแข็งแรงข้อดีๆก็คงจะง่ายกับผมนะครับผมแรงน้อยต้องงัดก่อน1 2ปึ๊บเรียบร้อยครับสปริง2 ตัวเกี่ยวตำแหน่งเข้าที่นะครับนี่นะครับก่อนอื่นหลังจากติดตั้งเกี่ยวสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คความเรียบร้อยไม่แน่นจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นน็อตกันคลายได้แน่นอนแต่ว่าเราก็ต้องดูความเรียบร้อยนะครับว่ามีความบกพร่องอะไรไหมโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเทสยกรถกันต่อเนี่ยหลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราลองเทสยกรถนะครับ